เหมือนเดิมเฮ้ยนัดเลาะตามข้างล่างมาขึ้นเอาข้างล่างใกล้ๆใกล้ๆเราลานจอดรถเหมือนว่าเราจะไปเป็นเลข 8อ่ะครับผมควายก็หลงเลยไปเจอควายในป่าเรียกผาน้องแอมเราต้องเอาของที่หลายตัวเลยลองเป้าไปหน่อย โ
เฮ้ยไม่ขึ้นไม่ใช่คนอย่างเย็นเกินไปที่เขาบอกว่าสูงกว่านี้มือเขาไม่มีช่วยมา ไปจ้า